ปู่จ๋าอย่าลืมที่ปู่สัญญากับหนูนะว่าคืนนี้น่ะปู่จะเล่าเรื่องที่บุกเบิกที่ดินผืนนี้ผืนที่หนูกำลังอยู่นี่ล่ะเล่าให้หนูฟังหน่อยนะว่ามันเป็นอย่างไรสนุกไหมหนูอยากฟังมากๆเลยปู่จ๋าระดาหลานสาววัย8 ขวบของผมรบราวให้ผมเล่าเรื่องราวเก่าๆให้ฟังเธอเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือและชอบฟังเรื่องราวเก่าๆในอดีตอย่างไม่รู้เบื่อผิดแปลกไปจากเด็กคนอื่นๆที่สมัยนี้ก้มหน้าก้มตาอยู่กับจอสี่เหลี่ยมเล็กๆในมือแทบจะไม่เงยหน้าจนมีข่าวอยู่เนืองๆว่าเรื่องเด็กวัยรุ่นที่เดินตกท่อบ้างรถเฉี่ยวชนเอาบ้างเพราะว่ามัวแต่ก้มหน้าดูโทรศัพท์ในมือของตัวเองอยู่ได้สิหลานรักพรุ่งนี้นะหนูกลับจากโรงเรียนทำการบ้านให้เรียบร้อยกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วปู่จะเล่าให้ฟังนะแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ดินผืนนี้หรอกนะหนูผืนนี้น่ะมันเป็นการซื้อเอาภายหลังผืนของเราผืนแรกน่ะอยู่ที่ชายเขาต้องเข้าไปอีก 3-4 กิโลหนูจำไม่ได้แล้วหรือที่ปู่พาไปเก็บรองกองน่ะที่เราย้ายมาเพราะว่าพวกหนูน่ะไปโรงเรียนลำบากเจ้าการุณพ่อของหนูก็เลยรบเร้าให้ปู่ออกมาอยู่ข้างนอกใกล้กับถนนใหญ่พวกหนูจะได้ไปโรงเรียนสะดวกยังไงล่ะผมอธิบายให้เธอฟังและค่ำวันนั้นเรื่องราวที่ผมนายเชิดได้ประสบพบเจอมาในอดีตเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วก็ได้ผุดขึ้นมาในความทรงจำภาพนี้มันแจ่มชัดยิ่งนักชัดเจนแม้กระทั่งกอกล้วยเถื่อนลวกกล้วยป่าเสมือนเหตุการณ์มันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นี่เองพวกเรามันมีผมบ่าววีบ่าวปานแล้วก็ลุงทองและลูกเมียของพวกเราแต่พากันอพยพมาจากอำเภอหัวไซแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะบุกเบิกที่ทางทำมาหากินใหม่ๆตามคำชักชวนแล้วก็บอกเล่าของบ่าวรงที่ตอนแรกได้ไปตัดยางพาราอยู่ที่นาบอนใกล้ๆกับทุ่งสงพักพวกบ่าวรงได้ไปบุกเบิกที่ทางที่ภูเขาแห่งหนึ่งเรียกกันว่าเขาสาบเสือและก็กลับมาบอกให้บ่าวรงรู้ว่าที่เขาสาบเสือนั้นดินดีน้ำชุ่มสมบูรณ์ดีเหลือเกินแต่ว่าพวกเขาแค่2-3 คนนั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปทำกินเพียงลำพังแค่ไม่กี่คนเพราะว่ามันเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างแล้วก็ต้องเข้าลึกไปจากถนนใหญ่ซึ่งมันลึกมากร่วม10 กิโลดังนั้นบ่าวรงที่ได้กลับมาเยี่ยมญาติที่หัวไซจึงได้แวะชักชวนผมและลุงทองและคนอื่นๆให้ไปกับเขาด้วยเพื่อที่จะเผชิญชีวิตใหม่ด้วยกันพวกเราปรึกษากันหลายวันและมีความเห็นพ้องกันว่าจะตัดสินใจย้ายไปที่เขาสาบเสือที่อยู่ไม่ไกลจากนาบอนนักและที่ปากทางเข้าก็พอจะมีชุมชนบ้างแล้วเพราะที่หัวไซนี้ลำบากในการทำมาหากินเหลือเกินมีเพียงการทำนากับออกทะเลแค่นั้นเองซึ่งผลิตผลที่ได้ก็ไม่ดีเอาซะเลยสู้ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าพวกเราก็คือผมบ่าววีลุงทองบ่าวปานแล้วก็ครอบครัวได้เหมารถ2 แถวที่วิ่งระหว่างเมืองนครศรีธรรมราชกับหัวไซให้ไปส่งที่ตัวเมืองนครและหลังจากนั้นเราต้องหาเหมารถอีกทอดหนึ่งเพราะว่าเราไปกันหลายคนข้าวของพลุงพลังและรถที่เราเหมาที่แรกจากหัวไซนั้นไม่ยอมไปส่งถึงนาบอนเขาอ้างว่ามันไกลเกินไปและกลัวถูกการดักปล้นกลางทางในขากลับซึ่งก็น่าเห็นใจเพราะว่าสมัยนั้นเรื่องการปล้นรถประจำทางเกิดขึ้นอยู่เนืองๆจนเดือนไหนที่ไม่มีข่าวปล้นมันจะดูแปลกๆไปซะอย่างนั้นเราออกจากหัวไซเช้ามืดรถได้แล่นเข้าเขตปากพนังเชียนใหญ่จนมาถึงแยกหัวถนนที่เป็นแยกใหญ่ของนครในสมัยนั้นรถเมล์และรถ2 แถวจะต้องมาแวะที่แยกหัวถนนแห่งนี้เพื่อถ่ายและรับผู้โดยสารและลงทะเบียนคล้ายๆกับว่าเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารในปัจจุบันนั่นเองจากแยกหัวถนนก็จะไปได้หลายๆจังหวัดซึ่งจะต้องเริ่มต้นจากที่ตรงนี้เอาละถึงแล้วครับพวกคนขับรถ2 แถวจอดรถ
แต่ต้นจำฉาใหญ่ร่มรื่นแล้วก็บอกพวกเราพวกสูรออยู่ตรงนี้นะเราจะไปถามเขาให้ว่าใครจะรับเหมาไปนาบอนบ้างนะตอนนี้เราไปหาข้าวหาน้ำกินก่อนก็ได้กว่ารถคันที่รับเหมาจะมาก็คงราวๆชั่วโมงแหละเดี๋ยวเราจะไปถามให้ก่อนนะโอ้ขอบใจมากพี่ที่ช่วยเป็นธุระผมกล่าวพร้อมกับยื่นเงินค่ารถให้กับเขาจำนวน200 บาทซึ่งมากโขในสมัยนั้นไม่เป็นไรไม่ปลื้อไอ้น้องไม่ปลื้อเราคนบ้านเดียวกันก็ต้องช่วยกันว่าแต่ว่าถ้าได้ที่ทางดีๆก็ส่งข่าวมาฝากบอกกันบ้างนะเผื่อว่าเราน่าจะได้ขยับขยายบ้างก็บอกยิ้มครับครับพี่ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปถามรถเหมาให้นะเขาพูดแล้วก็เดินดุมๆหายเข้าไปในความคึกคักและจอแจของแยกหัวถนนในสมัยนั้นจริงๆแล้วผมดูออกว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้จริงจังและมีน้ำใจอะไรหรอกที่มันรีบร้อนไปหารถให้พวกเราผมรู้ว่ามันก็จะฟันข้าหัวคิวนั่นเองยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็คือได้ฟันข้าหัวคิวคือว่าถ้าเขาเหมา200มันก็มาบอกว่าเขาเอา250ทำนองนั้นหรืออาจจะหักจากฝั่งโน้นเรียบร้อยก็เป็นไปได้มันคิดว่าเราไม่รู้เราก็คงจะซาบซึ้งในน้ำใจ1ล่ะได้เงินมาฟรีๆอีก1ล่ะผมก็เลยบอกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวแต่ก็ช่างหัวมันเถอะในเมื่อเราเองก็ไม่ได้รู้จักเลยไม่รู้จะไปติดต่อใครเผลอๆไปหารถเองอาจจะโดนฟันมากกว่านั้นก็ได้ใครจะรู้การุณลูกชายตัวเล็กของผมและลูกๆของบ่าววีและปานต่างก็ตื่นเต้นยินดีที่ได้มาเห็นแยกหัวถนนพวกเขาไม่เคยออกไปไหนไกลบ้านเลยก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่และนั่งดูรถอย่างเพลิดเพลินสนุกสนานและอย่าว่าแต่เด็กๆเลยแม้แต่ผู้ใหญ่หลายๆคนในยุคนั้นสมัยนั้นมีมากที่ไม่เคยออกไปไหนไกลกว่าตัวอำเภอของตัวเองซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากนักเพราะว่าไม่รู้จะออกไปทำไมถ้าไม่มีธุระจำเป็นมากมายไม่เหมือนสมัยนี้ที่การเดินทางนั้นสะดวกสบายง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือเสียดายจริงๆที่พวกเราไม่ได้ตรงเข้าไปไหว้พระธาตุทั้งที่จริงแล้ววัดพระธาตุน่ะตั้งอยู่ไม่ห่างจากหัวถนนมากนักลุงทองเอ่ยขึ้นหลังจากที่นิ่งเงียบมาตลอดทางเพราะเมารถแกไม่ชอบนั่งรถเพราะว่าเมาง่ายแต่ว่าชอบลุยตามป่าตามเขามากกว่าซึ่งป้าสำรวยเมียแกที่มาด้วยต้องคอยนั่งรูปหลังให้แกตลอดเวลาก่อนนั้นนะสิปานพูดขึ้นบ้างเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จะได้รถกี่โมงก็เลยไม่กล้าออกไปไหนเอ็นดูเด็กๆอดเปิดหูเปิดตาเขากล่าวอย่างสงสารเด็กๆที่กำลังนั่งนับรถกันอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ปีหน้านะแต่เรามีเวลาข้าจะพาพวกเด็กๆแล้วก็พวกแกน่ะนั่งรถไฟเที่ยวเล่นดูสักทีเห็นว่าที่นาบอนนะก็มีสถานีรถไฟไม่ใช่หรือเชื่อมีลุงมีผมบอกแต่ว่ามันเป็นสถานีเล็กๆนะรถไฟนะจอดไม่นานก็ต้องรีบไปพวกเราก็ต้องรีบขึ้นนะมึงเหมือนมันจอดแค่นาทีเดียวหรือว่า2 นาทีนี่นะแต่ว่าถ้าเป็นพวกชุมทางเช่นว่าชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่รถก็จะจอดนานหน่อยผมอธิบายให้ลุงทองและพักพวกได้ฟังพวกเขาอยากจะนั่งรถไฟกันนานแล้วเพราะไม่เคยนั่งกันเลยอยู่ที่หัวไซไปแต่เรือที่ใช้สัญจรไปมาระหว่างกันแล้วก็รถที่นานๆถึงจะผ่านมาสักคันชีวิตสมัยนั้นช่างเรียบง่ายและไม่เร่งร้อนแบบสมัยหลานของผมที่กำลังนั่งฟังผมเล่าเรื่องอยู่นี่ในที่สุดเราก็ได้รถ2 แถวที่จะไปส่งเราที่บ้านสาบเสือที่อยู่ระหว่างทุ่งสงกับนาบอนมีเขาสาบเสือที่เป็นลูกเขาที่แยกตัวออกมาจากเขาเหม็นมันเป็นเป้าหมายของคณะของเราช่วยการขนสัมภาระที่บรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยซึ่งมันก็มีพวกถ้วยโถโอชามหม้อข้าวหม้อแกงจอบเสียมมีดยันเสื้อผ้าล้วนใส่ในกระสอบปุ๋ยกันทั้งสิ้นมันง่ายต่อการขนย้าย
ในสมัยนั้นกระสอบปุ๋ยไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆมันเป็นของแปลกสำหรับพวกเราเพราะพวกถุงพลาสติกและก็กระสอบแบบนั้นยังไม่ค่อยแพร่หลายแม้แต่ถุงหูหิ้วที่ไว้ใส่สารพัดของก็เพิ่งมีไม่นานนักแต่ว่าถุงกระดาษนั้นมีมานานแล้วส่วนมากที่ด้านนอกของถุงกระดาษจะเป็นลายตามหมากรุกแล้วก็จะเขียนคำว่าโชคดีตัวใหญ่ๆไว้อีกด้านพวกเรานั่งหัวโยกหัวคลอนไปตามถนนลูกรังมุ่งหน้าเข้าทุ่งสงและตัดตรงออกไปคลองจังแล้วอ้อมลอดสะพานข้ามทางรถไฟที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานเหล็กรถสองแถววิ่งเลาะแอบลำน้ำไปเรื่อยๆตามคำอธิบายของบ่าวรงที่อธิบายทางไปให้ผมฟังเมื่อหลายวันก่อนตอนนี้บ่าวรงได้กลับไปที่สาบเสือก่อนแล้วจริงๆถ้าเราเดินทางคนเดียวก็หารถไม่ยากมากแต่ว่าถ้ามาเป็นคณะก็ลำบากหน่อยเคยมีข่าวเรื่องเหมารถให้ไปส่งพอใกล้จะถึงที่หมายพวกก็เปลี่ยนสถานะเป็นโจรปล้นรถก็เลยเป็นสาเหตุที่เจ้าของรถโดยสารไม่ค่อยอยากจะรับงานเหมาสักเท่าไหร่ยิ่งไปส่งในที่ชนบทกันดารยิ่งกลัวกันไปใหญ่และก็ระแวงรถได้มาถึงสาบเสือซึ่งเป็นตลาดเล็กๆเก่าๆมาถึงก็บ่ายแก่ๆตลาดนั้นตั้งอยู่บนถนนที่เทคอนกรีตแบบสมัยก่อนแต่ก็เทไว้สั้นๆราวๆครึ่งกิโลแค่นั้นตรงใจกลางตลาดและพอเลยออกไปนิดก็เป็นถนนลูกรังถนนนั้นมองดูคล้ายๆรูปตัวทีโดยตัวตลาดตั้งอยู่ตรงกลางบนหัวของตัวทีถ้าตรงไปด้านล่างของตัวทีก็จะออกไปที่ทุ่งสงด้านขวาบนของตัวทีก็เป็นถนนลูกรังและก็จะเป็นทางที่นำเราไปหาบ่าวรงนั่นเองซึ่งที่นี่เราต้องเริ่มต้นออกเดินกันไปเองไม่มีรถโดยสารไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนที่ทุ่งสงหรือนาบอนซึ่งมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ทั่วไปซึ่งที่นั่นหากเราเป็นคนแปลกถิ่นแล้วต้องการเข้าไปเยี่ยมใครสักคนมันก็จะมีรถเครื่องรับจ้างคอยบริการอยู่ที่หลังสถานีรถไฟแต่ที่สาบเสือนี่ไม่มีแม้แต่ในตัวตลาดที่ผมกวาดสายตามองไปรอบๆก็มองเห็นแค่รถเครื่องเก่าๆของคนจีนแค่ 3-4 คันที่วิ่งเข้ามาในตลาดนอกนั้นก็เป็นพวกจักรยานซักส่วนใหญ่พวกเราไม่มีใครทุกข์ร้อนเรื่องเดินเพราะสมัย 40-50 ปีก่อนการเดินเป็นเรื่องปกติธรรมดาใครๆส่วนใหญ่ก็เดินเอาทั้งนั้นแต่หากในแต่ละปีมีหนังกลางแปลงหรือมีวงดนตรีเร่เข้ามาแสดงชาวบ้านที่อยู่ห่างจากตัวตลาดหลายๆกิโลก็เดินเอาเพื่อจะมาดูการละเล่นเหล่านั้นโดยพวกเขาจะจัดแจงทำการทำงานในวันนั้นให้เสร็จโดยไวให้มันไวกว่าวันปกติธรรมดาอื่นๆแล้วก็กินข้าวกินปลาให้เสร็จจากนั้นก็จะเริ่มพากันออกเดินกันเป็นทิวแถวเป็นหมู่ๆเป็นกลุ่มละ 7-8 คนบ้าง10 กว่าคนบ้าง 4-5 คนบ้างเพื่อที่จะไปดูหนังกลางแปลงหรือว่าวงดนตรีหรือมโนราหรือคณะละครเร่ต่างๆนั่นเองซึ่งนานๆทีถึงจะมีมาซึ่งผมจำได้ว่ามันน่าสนุกและตื่นเต้นสุดๆตั้งแต่มีข่าวว่าจะมีการละเล่นนั้นๆแล้วแต่ว่าพอเอาเข้าจริงพวกเด็กๆที่พอไปถึงหน้าเวทีก็จะเริ่มง่วงแล้วก็หลับพลอยไปในที่สุดท้ายก็เป็นภาระของพ่อหรือแม่หรือพี่ป้าน้าอาที่ต้องแบกขี่คอพากลับบ้านตอนงานเลิกกลางดึกนั่นเองพวกเราเริ่มออกเดินกันดุมๆมุ่งหน้าตรงไปตามถนนลูกรังที่พาเราตรงเข้าไปในระหว่างสวนยางของชาวบ้านที่มีอยู่2 ข้างทางมันเป็นสวนยางที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 14-15 ปีและมันก็ยาวตลอดแนว2 ฝั่งถนนทำให้การเดินทางของพวกเราไม่ร้อนแดดมากนักเพราะว่าได้ร่มเงาจากต้นยางพารานั่นเองพวกเด็กๆก็เดินกันอย่างอดทนแล้วก็สนุกสนานไปตามประสาส่วนพวกเรานั้นทั้งแบกทั้งหามสัมภาระต่างๆปานกับบาวีหาไม้รุ่นเหมาะ
ขนาดหมอมือข้างทางเอามาตัดให้ยาวได้ขนาดพอที่จะแบกหามได้แล้วพวกเขาก็จัดการเอาพวกกระสอบสัมภาระมัดไว้ตรงกลางไม้แล้วก็ช่วยการหาบหามหัวท้ายเป็นการทุ่นแรงได้มากโขพวกผู้หญิงเมียทั้งหลายเห็นอย่างนั้นก็เอาบ้างพวกเด็กๆก็ทำตามเป็นที่สนุกไปซะอีกส่วนผมเองนั้นจะคอยช่วยเปลี่ยนเมื่อคนใดคนหนึ่งเหนื่อยนับว่าเหมาะเหม็งลงตัวพอดีเราเดินมาได้ราว2 กิโลถนนก็เริ่มเล็กลงพอเข้ากิโลที่4ถนนที่ตัดเป็นมาตรฐานให้รถยนต์พอวิ่งได้นั้นก็หมดไปต่อจากนั้นก็เป็นแค่ทางเดินทางสัญจรเล็กๆที่ตัดผ่านสวนยางสลับกับสวนกาแฟบ้างสวนผลไม้บ้างผสมผสานกันจะไม่มีสวนยางตลอดแนวอีกแล้วพวกเราหยุดพักกินน้ำกินท่ากันตรงจุดนี้แล้วก็นั่งพักเหนื่อยกันเวลาก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆดูน่าจะใกล้5 โมงเย็นเต็มทนพวกเราก็แข็งใจหน่อยนะเราต้องไปต่ออย่าให้ทันมืดนะจะลำบากดูเหมือนจะเหลืออีกราวๆ3 กิโลนะผมบอกพักพวกลุงทองปานและบ่าววีดิดก้นไปจากทิ้งและค่อยๆลุกขึ้นแล้วพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อไปอย่างแข่งกับเวลาและเมื่อเดินกันไปได้ไม่เท่าไหร่เราก็เห็นคนหมู่หนึ่งราวๆ4-5 คนเดินสวนมาข้างหน้าและเมื่อเข้ามาใกล้ๆกันพวกเราก็ฉีกยิ้มอย่างยินดีเอ้ยบ่าวรงผมตะโกนบ่าวรงกับเพื่อนบ้านนั่นเองบ่าวรงซึ่งรู้ว่าผมจะมาวันนี้จากจดหมายที่ผมส่งมาล่วงหน้าเขาได้ออกมาเพื่อที่จะดักรอผมกลางทางแต่ไม่นึกว่าพวกผมจะเข้ามาได้ไวและลึกจนชวนจะถึงไร่ที่พวกเขาบุกเบิกกันพวกเราจับไม้จับมือกันอย่างยินดีบ่าวรงแนะนำเพื่อนบ้านหลายคนให้รู้จักอันนี้บ่าวเล็กบ่าวยมบ่าวยองที่ออกมาคอยพวกเรานะพวกเราแลดูซึ่งกันและกันแต่พลานก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและมิตรภาพที่ฉายแววออกมาทางดวงตาของพวกเขาและพวกเขาก็เข้ามาย่างไม้คานหาบเพื่อที่จะช่วยหาบหามของให้แก่พวกเราห้ามเท่าไรก็ไม่ฟังไปปล่อยเขาเถอะลุงทองบ่าวรงพูดยิ้มพวกนั้นน่ะถามมาทุกวันจนแรงเหลือเฟือปล่อยให้น้องๆน่ะได้ปล่อยพลังงานกันบ้างนะไม่งั้นจะบ้ากันซะก่อนเพราะว่าสาวๆในนี้น่ะไม่มีจะมีก็แต่ลิงในป่าน่ะแหละบ่าวรงหัวเราะอย่างขบขันและเมื่อเวลามุงมิงรู้ว่าเวลาโปรเพลพวกเราก็พากันมาถึงชายเขาถิ่นที่อยู่ของบ่าวรงและเพื่อนบ้านคนอื่นๆผมและปานและก็ลุงทองและบ่าววีต่างก็รู้สึกดีเมื่อกวาดสายตามองดูทำเลสถานที่นั้นไปรอบๆมันเป็นลูกควรที่ไม่สูงมากนักเป็นควรเตี้ยๆสลับกับพื้นราบผมก็ลงกอบดินขึ้นมาเพ่งดูข้างกองไฟหน้ากระท่อมของบ่าวรงก็พบว่าเป็นดินร่วนซุยออกสีดำแดงน่าเพาะปลูกไม่ใช่น้อยแต่เศษหินที่ติดมือมามันก็ล้วนเป็นหินที่ผูกกร่อนเป็นหินที่ให้แร่ธาตุได้แก่พืชเป็นอย่างดีเอาละพักพวกกินข้าวกินปลากันให้เต็มที่นะผมและก็เพื่อนบ้านคนอื่นๆได้จัดหาไว้รอต้อนรับตั้งแต่เมื่อวานแล้วกินกันเต็มที่แล้วก็นอนพักกันพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูทำเลที่ทางและก็จะได้รู้จักกับคนอื่นๆด้วยบ่าวรงบอกอย่างเห็นใจพวกเราที่เดินทางออกจากหัวไซตั้งแต่เช้ามืดยังไม่ได้พักโดยเฉพาะเด็กๆเริ่มตาปลือทำท่าอยากจะนอนกันแล้วหลังจากกินอิ่มจนท้องตึงเอาละขอบใจเองมากนะและก็ขอบใจพวกเราทุกคนนะพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันนะถ้าอย่างนั้นนะผมคล้อยตามบ่าวรงการดาเมียของบ่าวรงชี้มือบอกทางให้พักพวกและบรรดาพวกผู้หญิงได้ไปอาบน้ำที่ลำห้วยที่อยู่ข้างๆกระท่อมแต่ว่าต้องเดินลงไปตามทางลาดชันลำห้วยนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นหุบเหวซะมากกว่าเพราะว่าต้องลงไปลึกพอประมาณที่นั่นพวกเขาได้ขุดหลุมทำเป็นบ่อน้ำไว้กลางห้วยน้ำก็เลยขังเต็มเปี่ยมอยู่อย่างนั้นตลอด
อาบได้ชั่วนาตาปีแต่ว่าพ่อเจ้าพระคุณเอ้ยน้ำนั้นน่ะช่างเย็นเชียบเหมือนแช่น้ำแข็งเพราะว่ามันผ่านก้อนหินน้อยใหญ่มาตลอดทางแล้วก็อยู่กลางป่าบนเขาพออาบน้ำกันเสร็จก็ลำบากตอนขึ้นเพราะว่าต้องไต่ขึ้นมาอย่างชันผมมองดูแล้วก็คิดในใจว่าต้องหาเวลาว่างสักวันผมจะทำทางขึ้นลงเป็นขั้นบันไดวนลงไปเรื่อยๆคงจะสะดวกกว่าหรือบางทีผมจะทำเป็นประปาภูเขาโดยใช้ท่อไม้ไผ่ค่อยๆวนขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยลักษณะคล้ายๆกับที่เขาตัดถนนวนไปวนมาบนภูเขาประมาณนั้นผมคิดคนเดียวอยู่ในใจและตอนที่นอนหลับอย่างอ่อนเพลียในคืนนั้นผมก็หลับฝันแล้วก็คิดถึงเรื่องการทำท่อประปาในความฝันบนเรือนของบ่าวรงนั่นเองผมมาสะดุ้งตื่นเอาราวๆใกล้จะสว่างเมื่อได้ยินเสียงไก่ขันปลุกเสียงดังเจี๊ยแจ้วทั้งไก่ป่าไก่บ้านแล้วก็เสียงทำกับข้าวของการดาเมียของบ่าวรงที่คงตื่นตั้งแต่ค่อนรุ่งเหลือบสายตามองเพื่อนๆที่นอนเรียงกันเป็นตับนอนใกล้ๆกันยังไม่มีใครตื่นผมก้าวลงจากกระท่อมที่ทำไว้อย่างดีแล้วก็ตรงไปยังลานโล่งด้านหน้าของกระท่อมพร้อมกับก้มลงกราบต่อแผ่นดินใหม่ที่จะมาบุกเบิกฝากชีวิตฝากกายไว้กับพระแม่ธรณีแห่งนี้ผมอธิษฐานขอพรขอความคุ้มครองจากท่านพร้อมกับเก็บเศษดินโปรยใส่หัวเอาเลือกเอาชัยผมรู้สึกขนลุกสู้ไปทั้งตัวโดยความอิ่มเอิบและก็อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกับว่าคำอธิษฐานของผมนั้นพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดอย่างรู้และก็อนุญาตแล้วตอนเช้าของวันนั้นพวกเราโดยการนำของบ่าวรงจะพาการเดินสำรวจแนวเขตที่เราจะจับจองทำมาหากินซึ่งก็อยู่ติดกันกับของเพื่อนบ้านคนอื่นๆโดยมีพวกเพื่อนบ้านต่างเข้ามาเดินกันเป็นเพื่อนและชี้บอกให้เราเลือกกันให้เราเลือกเอาเองตามอัธยาศัยโดยไม่มีใครหวงมันอยู่ที่ว่ามีแรงทำเท่าไหร่ก็ทำลงไปเลยและต้องทำให้แล้วเสร็จให้รู้อาณาเขตของตัวเองเป็นที่แน่นอนอย่าหวงที่ถ้าทำไม่หมดก็ต้องให้คนอื่นไปนี่เป็นกฎของที่นี่ซึ่งผมก็เห็นว่ามันก็ยุติธรรมดีแล้วบ่าวรงบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงจะเอาสัก100 ไร่200 ไร่ก็ได้พวกเขาจะช่วยกันลงแขกผลัดกันถางป่าเผาป่าเมื่อเสร็จของเราแล้วเราก็ต้องไปช่วยของคนอื่นเหมือนกับการลงแขกเกี่ยวข้าวสมัยก่อนนั่นเองและนี่ก็เป็นน้ำใจของคนรุ่นก่อนๆซึ่งเมื่อย้อนมาดูสมัยนี้การลงแขกแทบจะไม่มีใครทำให้เห็นกันแล้วในเขตเมืองตกลงผมเลือกเอาที่ถัดจากของบ่าวรงยาวออกไปราวๆ100 ไร่ของลุงทองปานบ่าววีก็อยู่ถัดกันไปเราลงมือกันในช่วงบ่ายวันนั้นด้วยการทำกระท่อมให้พอได้พักอาศัยกันก่อนไม้ไผ่และไม้ยืนต้นขนาดโคนขาถูกตัดมากองเตรียมไว้พวกผู้หญิงนั้นออกไปตัดหญ้าคาที่ขึ้นอยู่เป็นทุ่งถัดลูกควรลูกนี้ออกไปเพื่อที่ว่าจะนำมาทำเป็นหลังคาโดยต้องนำมันมาเข้าตับให้เรียบร้อยก่อนพอตกตอนเย็นตะวันโรยแสงกระท่อมเล็กๆ4 หลังก็ตั้งเรียงรายอยู่ตัดกันไปมันยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ายังไม่ได้มุงหลังคาหญ้าคาที่ตัดมาปลูกวางกองรวมกันไว้และพรุ่งนี้ช่วงบ่ายโน้นแหละถึงจะได้นำขึ้นมุงเพราะต้องให้พวกผู้หญิงเข้าตับให้เรียบร้อยก่อนคืนนี้พวกเราจะนอนกันที่กระท่อมใหม่เลยของใครของมันนอนนับดาวกันไปพลางๆซึ่งพวกเด็กๆต่างก็ชอบอกชอบใจและต่างก็ตื่นเต้นกับบ้านใหม่สถานที่ใหม่พวกเด็กๆอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีอ้อมอกของพ่อแม่คอยให้ความอบอุ่นอยู่ใกล้ๆไม่ว่าที่ตรงนั้นจะลำบากสักเพียงใดพวกเขาก็มีความสุขได้เสมอ
วันนี้เป็นวันที่ 6ที่ผมและพวกลุยกันเข้าไปในป่าเพื่อที่จะตัดฟันและบุกเบิกอย่างทรหดเหตุของผมนั้นทำไปได้ราว5-6ได้แล้ววันนี้แต่เราก็มาช่วยทำของบ่าวปานที่อยู่ถัดไปไกลจากเพื่อนมันอยู่ติดเนินควรเตี้ยๆซึ่งมีดงไม้ไผ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมดจนพวกเราคุยกันว่าต้องตัดออกให้หมดเพราะว่าดงไผ่นั้นอยู่กลางที่พอดีปล่อยไว้มันก็ลามไปเรื่อยๆตัดออกเถอะแล้วค่อยเผาอีกทีไม่ต้องเสียดายนะยังมีอีกมากที่ริมเหวมีอีกเป็นดงลุงทองบอกแล้วตรงเข้าไปเงื้อมีดพระฟันจับเข้าไปที่โคนไผ่เป็นคนแรกโคนอื่นๆเลยลุยเข้าไปพวกเราต้องตัดฟันต้นไผ่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเป็นไผ่ขนาดใหญ่น้องๆไผ่ตรงเลยทีเดียวแต่แปลกที่ไผ่ตรงนี้ออกลำสีแสบๆไปทางสีเลือดนกพิกลบางลงที่มาช่วยก็บอกว่าไม่เคยเห็นไผ่สีแปลกแบบนี้และมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เป็นวันแรกเมื่อไผ่ลำหนึ่งที่บ่าวปานฟันนั้นมันขึ้นเบียดเสียดกันกับอีกลำทำให้ฟันได้ไม่ถนัดมันต้องฟันทีๆแคบๆสั้นๆดังนั้นการฟันทีๆเมื่อมันขาดลงยิ่งขาดลงอย่างทันทีและมันก็พุ่งลงเฉียงตรงไปยังบ่าววีที่ยืนอยู่ใกล้ๆอย่างรวดเร็วเสียงลำไผ่ที่โดนตัดปลายแหลมเป็นปากฉลามเมื่อได้พุ่งเข้าปากที่ร่างของบ่าววีอย่างรุนแรงร่างของเขากระเด็นไปตามแรงสุกเหมือนคนโดนถีบอย่างจังผมใจหายวูบพวกเราวิ่งตรงเข้าไปที่บ่าววีอย่างรวดเร็วในใจก็ภาวนาว่าอย่าให้เขาเป็นอะไรมากแต่อีกใจก็ประวัติคิดว่าไผ่ลำนั้นน่าจะปักทะลุอกเขาแน่จากลักษณะการพุ่งปักแต่บ่าววีก็เงียบเสียงไปแล้วบ่าววีบ่าววีผมตะโกนแล้วตรงไปช้อนหัวของเขาขึ้นมาลุงทองจับไผ่ลำนั้นและก้มดูตรงหน้าอกแกพิจารณาดูพลางพูดเฮ้ยไม่ปักไม่เข้าเว้ยว่าแล้วแกค่อยๆจับลำไผ่เวียงให้เฉยออกไปให้พ้นคนปานและคนอื่นๆกรูกันเข้าไปปานนั้นหน้าเสียอย่างเห็นได้ชัดแต่พอได้ยินลุงทองพูดว่าไม่เข้าเขาก็ใจชื้นขึ้นทำไมไอวีมันเงียบไปล่ะลุงปานถามก็คงสลบไปนะจุกอย่างแรงแต่ว่าไผ่น่ะไม่เข้าไม่ปักแปลกจริงๆไผ่น่ะแหลมเป็นปากฉลามเลยนะเว้ยเฮ้ยกล่าวว่ามันมีของดีแน่ๆลุงทองพูดทุกคนฮือฮาและช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างร้อนใจและไม่นานบ่าววีก็ลืมตาขึ้นนางมองดูทุกคนอย่างแปลกใจไม่มีอะไรหรือพวกเรามีอะไรหรือทำไมถึงมามุงดูกันแบบนี้นะเขาพูดพรามทำท่าจะลุกขึ้นแต่เมื่อนั้นแหละเขาถึงได้รู้สึกเจ็บแปรบแล้วก็ขัดยอกไปทั่วชายโครงและหน้าอกเฮ้ยนอนนิ่งๆก่อนวีเองนะโดนไปพุ่งกับปักใส่นะโชคดีที่ไม่ตายไอ้บ้าเอ้ยเองแขวนหลวงพ่ออะไรกันนี่เลือดซับหยดก็ไม่มีบ่าววีนิ่งและค่อยๆลำดับเหตุการณ์เขานึกได้แล้วและคลางในลำคออย่างสยองก่อนที่จะบอกผมสักยันนะโมไว้นะลุงก็เลยรอดพวกของมีคมเล่นผมไม่ได้หรอกแต่ว่ามันขัดยอกเหลือเกินข้าว่าแล้วเองต้องมีของดีวันนี้เองพักก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ไหวลุงทองบอกบ่าววีพยักหน้าปานตรงเข้ามาประคองและพาไปนั่งพักที่เพิงที่ทำไว้อย่างง่ายๆเมื่อ2 วันก่อนก็ทำไว้นั่งกินข้าวกันข้าขอโทษจริงๆเพื่อนไม่นึกเลยว่าไอ้ไม้ไผ่ลำนั้นน่ะมันจะพุ่งเหลาไปหาแกปานบอกอย่างเสียใจไม่เป็นไรแกน่ะไม่ได้เจตนาข้าเองสินั้นไปยืนอยู่ที่มุมนั้นก็เลยโดนกลับไปเต็มแต่ก็ช่างเถอะน้องทำงานน่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคมีอุบัติเหตุบ้างแหละข้าน่ะไม่ได้เป็นไรมากนะก็สักชั่วโมงก็จะดีเหมือนเดิมเองอย่าคิดมากเลยเพื่อนบ่าววีปลอบใจเพื่อนพลางยกมือไปบีบไหล่ของปานอย่างหนักแน่นผมกับลุงทองและบ่าวรงและเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่มาช่วย
ได้ลุยตัดดงไผ่กันต่อไปและลุงทองก็ร้องตะโกนขึ้นเฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนพวกเราหยุดก่อนเดี๋ยวนี้พวกเราได้พากันเดินไปหาแกมีอะไรหรือลุงทองผมถามไม่มีสิวะพวกเองดูสิเองดูลำไผ่ตรงกลางกอที่สูงกว่าลำอื่นนะดูให้ดีๆแกพูดบ่าวลงผมและปานที่วิ่งเข้ามาต่างช่องดูและเราก็ครางเป็นเสียงเดียวกันไผ่ขาครีมใช่ไผ่ขาครีมลุงทองบอกถึงว่าไอ้วีทั้งโดนเล่นพวกเราคนลุกเกลียวแต่ต่างก็รู้โดยทันทีว่าที่บ่าววีโดนไผ่พุ่งเข้าปักก็เพราะว่าดงไผ่นี้เป็นดงไผ่ผีไผ่ขาครีมนั่นเองซึ่งอาถรรพ์ของไผ่ขาครีมนั้นมันแรงมากแรงยิ่งกว่าผีป่าทั่วไปในกลางกอนั้นจะมีไผ่ประหลาดอยู่ลำหนึ่งจากหนึ่งลำจะแตกเป็นปางสองลำเหมือนกับง่ามหนังสติ๊กแล้วก็ลำอื่นๆก็เป็นบริวารพวกมันและพอตกกลางคืนไผ่ทั้งกอก็จะกลายเป็นผีไปทั้งสิ้นแล้วก็ออกหากินล่าเหยื่อพวกเลือดจากสัตว์ต่างๆและผีไผ่ขาครีมจะโหดร้ายมากไม่ยอมรับการขอขมาการแผ่เมตตาใดๆเพราะว่ากันว่ามันเกิดจากอาถรรพ์ไผ่ป่านั่นแหละแต่หาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้และถ้าคิดมากก็จะสติแตกซะเปล่าๆเอาไงดีล่ะลุงทองเอาไงดีล่ะเชิดทีนี้น่ะโธ่เอ้ยนัดมาอยู่ในที่ดินของข้าซะด้วยปานรำพันและเริ่มกังวลไม่เป็นไรมากนักดอกปานผมปลอบใจเดี๋ยวลุงทองก็จัดการเองใช่ไหมลุงมันก็ต้องฆ่าอยู่แล้วในเมื่อพวกเองน่ะไม่ทำมันก็ต้องมาลงที่ข้านี่แหละเอาเป็นว่าเราพักกินข้าวกันก่อนแล้วก็ไปทางด้านอื่นก่อนนะไปถามทางด้านอื่นก่อนแล้วก็ตกตอนเย็นพวกเราค่อยมาทำพิธีลุงทองบอกอย่างไม่หนักใจและมันก็เป็นเวลาพักเที่ยงพอดีอาหารถูกเตรียมไว้ที่เพิงแล้วโดยพวกผู้หญิงเป็นคนนำมาส่งมีการดาเมียของบ่าวรงและก็พึ่งเมียของผมสมรเมียบ่าวปานและคนอื่นๆกับข้าวแบบบ้านๆก็มีต้มไก่ร้อนๆกำลังอุ่นอยู่ข้างเพิงบนก้นเศร้านอกนั้นก็มีน้ำพริกและเนื้อหมูสับหรือว่าอีเห็นผัดเผ็ดที่ผมดักได้เมื่อเย็นวานแล้วก็แกงเลียงผักรวมอีกหม้อใหญ่ซึ่งแค่นี้ก็พอได้กินกันแล้วโดยเฉพาะพวกผักบ้านๆมีให้กินกันอย่างเหลือเฟือถ้ารู้จักหากินอย่างเช่นยอดพริกขี้หนูยอดมะระขี้นกผักหวานผักกาดนกเขาที่มันขึ้นเองอยู่ทั่วไปตามชายขอบชายดงหรือว่ากลางที่บุกเบิกใหม่ๆซึ่งผักเหล่านั้นล้วนแต่มีคุณค่าและน่ากินทั้งนั้นพวกเราขยับล้อมวงกันข้างๆเพิงเพราะว่าบนเพิงนั่นเล็กเกินกว่าที่จะนั่งกินกันและยังไม่ทันที่พวกผู้หญิงจะได้ยกอาหารมาเสียงตูมใหญ่ก็ดังขึ้นกลางวงพร้อมกับก้อนอะไรบางอย่างที่ตกลงมาและมันก็ได้ลงมากลางวงพอดีทุกคนแตกฮืออย่างตกใจผมเพิ่งมองแล้วก็อุทานเฮ้ยรังต่อนี่วะพอผมพูดว่ารังต่อบ่าวลงก็ขยับจะวิ่งแต่ว่าผมคว้าแขนไว้เฮ้ยอย่าวิ่งมันเป็นรังร้างนะว่าแต่ว่ามันมาจากไหนกันวะนี่ลุงทองได้แงนหน้าขึ้นไปบนยอดไม้ที่เรานั่งกันอยู่ใต้โคนของมันแกพูดว่าของมันหล่นลงมาจากต้นเดือต้นนี้แหละแต่ข้าว่ามันไม่ได้หล่นเองข้ารู้แต่ว่าใครคว้างลงมาลุงทองบอกเป็นในพวกเราขนลุกสู้ทั้งที่เป็นเวลากลางวันแสกๆมันแรงเอาเรื่องอยู่นะแต่เดี๋ยวเจอกันลุงทองพูดเสียงรอดไรฟันเมื่อหายตกใจพวกเราก็กินข้าวกันต่อตบท้ายด้วยถั่วเขียวต้มน้ำตาลหลายคนล้มตัวลงนอนแล้วก็พักใต้โคนไม้ต้นนั้นนั่นแหละพอให้ข้าวเรียงเม็ดจะได้ลุยงานกันต่อตอนบ่ายนับว่าเป็นวิถีของคนบ้านป่าที่อบอุ่นและก็มีความสุขไปตามภาษาผู้บุกเบิก
ที่ทั้งเหนื่อยยากทั้งสุขทั้งทุกข์ผสมผสานปนเปกันไปในคราวเดียวและเย็นวันนั้นเมื่อตะวันเกือบจะรับเหลี่ยมเขาลุงทองผมแล้วก็บ่าวปานบ่าววีแล้วก็บ่าวรุ่งก็พากันเดินมุ่งหน้าไปยังดงไผ่ขาคีมอีกครั้งตอนเย็นนี้ลุงทองอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวเหมือนพวกพราหมณ์มือของแกมีทั้งมีดหมอแล้วก็มีหวายเสงและในย่ามยีสะพายมีของขลังหลายรายการพวกเราคนอื่นๆมีเทียนมนต์ที่ได้รับแจกจากลุงทองก่อนที่จะออกจากบ้านเจ้าโลซกหมาของบ่าวรุ่งวิ่งนำทางและทำจมูกฟุดฟาดโดมโน่นโดมนี่ไปตลอดทางตามวิสัยหมาบ้านป่าลุงทองนำเอาได้สายสิญจน์ออกมาและจัดการขึงวนรอบๆสถานที่ที่ทุกคนจะนั่งกันเบื้องหน้าของที่เรานั่งนั้นมีขนมขาวแดงและก็น้ำบริสุทธิ์วางอยู่พร้อมกับธูปที่ถูกจุดขึ้นและตอนนี้ความมืดก็ได้โรยตัวลงมามันปกคลุมเหนือป่าใหม่ที่พวกเราบุกเบิกอย่างรวดเร็วสายลมได้พัดอู้มาจากทางด้านหลังมันมาทางดงไผ่และพัดตรงมายังที่พวกเรานั่งกันอยู่ไม่ห่างจากกอไผ่นักราวๆ20 เมตรเฮ้ยเชิดเดี๋ยวนะเองเอาสายเสกนี่นะไปวานแล้วก็ซัดรอบๆกอไผ่ไปตอนนี้เลยนะอย่าชักช้าลุงทองสั่งผมพร้อมกับยื่นถุงทรายเสกให้ผมรีบทำตามที่แกสั่งไฟฉายในมือถูกส่องนำทางผมตรงเข้าไปแล้วก็เดินวนรอบๆกอไผ่ทรายในมือถูกซัดหวานไปสุดแรงกว้างเพื่อให้ตกให้ทั่วและครอบคลุมแต่ถ้าหูผมไม่ฝาดผมได้ยินเสียงร้องโอ้ยดังออกมาจากกอไผ่จนผมต้องสะดุ้งแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าหูฝาดไปเพราะคิดมากผมรีบกลับเข้ามาในวงเมื่อวานเสร็จแล้วในตอนนี้ทูบที่จุดอยู่ก็ได้ลามเลียลงมาเรื่อยๆในขณะที่สายลมประหลาดก็ยังโหมพัดอยู่อย่างนั้นในขณะที่รอบๆด้านนอกกลับไม่มีแม้แต่ใบไม้ไหวและฉับพลันโดยที่พวกเราไม่ทันคาดคิดเสียงร้องแหลมก็ดังออกมาจากกอไผ่ด้านในพร้อมกับกลุ่มควันประหลาดที่พวยพุ่งเป็นทางขึ้นด้านบนมองเห็นได้อย่างถนัดเพราะเป็นคืนเดือนเต็มและกลุ่มฟันนั่นกับคอตัวเป็นรูปปีศาจตนหนึ่งสูงชะลูดผมยาวกระเซิงจนถึงตีนมันยืนอยู่บนยอดไผ่ขาขีมนั่นและชี้มือมายังพวกเราอย่างมุ่งร้ายหมายขวัญลุงทองเอ่ยขึ้นว่าพวกลูกหลานมาดีมาขอพึ่งมาขออาศัยอยู่บนที่ดินผืนนี้ท่านได้โปรดเมตตาให้ได้อาศัยหาอยู่หากินด้วยเถิดอย่าได้ขัดเคืองอย่าได้ทักอย่าได้ทอแล้วพวกเราจะทำบุญทำทานไปให้ท่านอยากจะกินอะไรก็ให้บอกมาในความฝันในนิมิตเราจะทำให้ก็อย่ารังควานอย่างเดียวลุงทองพูดแล้วก็จับที่พานขนมขาวแดงพลางยืดไปข้างหน้าและฉับพลันนั่นเองก็ได้มาเกิดสายลมหอบใหญ่พัดกันโชกจนพานใส่ขนมนั้นกระเด็นลอยคว้างไปไกลขนมเหล่านั้นตกเรี่ยราดไปคนละทิศคนละทางและพร้อมกันนั้นเสียงหัวเราะที่แหบพร่าจากผีไม้ไผ่ขาขีมเสมือนเป็นการไม่ยอมรับเครื่องเส้นไหว้และคำขอขมาก็ในเมื่อข้าพูดดีด้วยแล้วไม่รับก็งั้นก็แล้วแต่มึงเลยลุงทองว่าแล้วก็ซัดสายเสกในมือออกไปย่างเดือดดาลแกซัดไปยางกอไผ่อีกครั้งแต่เจ้าผีร้ายนั่นก็กลับหายแวบไปซะเฉยๆนี่แกจะเล่นซ่อนหากับข้าหรือก็ได้ลุงทองบ่นพึมพำในขณะที่บ่าววีปานและบ่าวรุ่งต่างก็อยู่ในภาวะตึงเครียดระวังกันอย่างเต็มที่และฉับพลันนั่นเองเจ้าโลซกหมาของบ่าวรุ่งก็ได้เห่าขึ้นเสียงโครกแล้วก็เปลี่ยนเป็นหอนอย่างโหยหวนและวังเวงข้ารู้แล้วว่าแกซ่อนอยู่ที่ไหน
ขอบใจเองมากนะโลซกลุงทองพูดแล้วยกมือพนมองค์อ่านคาถาพลางขว้างของสิ่งหนึ่งในมือออกไปอย่างทันทีและสิ่งนั้นมันก็คือเชือกอาคมที่ร้อยและลูดตรงข้าวพันรัดที่ลำไผ่ลำหนึ่งที่ยืนต้นเอ็นอยู่ริมนอกสุดมีเสียงร้องดังออกมาจากลำไผ่นั่นและปรากฏเป็นค้างคาวตัวหนึ่งและบินโผล่พุ่งออกจากลำไผ่อย่างรวดเร็วและมันได้ร่อนหายลับไปในความมืดอย่างไม่เหลียวหลังลุงทองทะลันลุกออกจากวงพิธีแกพยักหน้าให้ผมเดินไปด้วยกันตามตรงไปที่ลำไผ่ขาขีดจัดการเอามีดอาคมฟันลงไปทันทีอย่างไม่ยั้งมือกลับมาถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวจงกลับมาเดี๋ยวนี้เสียงลุงทองพูดกับลำไผ่และไม่นานเจ้าค้างคาวผีนั่นก็บินกลับมาอย่างทุลักทุเลและกระเสือกกระสนมันบินมาตกอยู่ตรงหน้าของพวกเราลุงทองเอามีดอาคมจี้ไปที่ร่างนั้นพร้อมกับพูดว่าทีนี้แกจะเลิกรังควานพวกข้าได้หรือยังถ้ายังละก็ได้เห็นดีกันแน่และคำตอบจากผีไปขาขีมก็คือความเงียบเชียบมีเพียงแต่เสียงคลางคือดังออกมาจากค้างคาวตัวนั้นและทันใดนั้นเจ้าค้างคาวผีก็ได้พุ่งทลาไปที่ยอดไผ่แล้วก็กลายร่างมันกลายเป็นคนตัวสูงชะลูดอีกครั้งคราวนี้มันเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษามนุษย์กูไม่ยอมแล้วร่างนั้นก็หายลับไปลุงทองถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะหันไปบอกกับปานเฮ้ยในเมื่อมันไม่ยอมก็ให้มันไปในที่ที่มันควรจะอยู่เถอะเอาละปานแล้วก็วีพวกเองได้ช่วยกันเอาได้สายสิญจน์นี้ไปวนรอบกอไผ่ไปช่วยกันทั้งหมดนั่นละข้าจะทำพิธีสะกดไปพลางๆนะแกสั่งอีกครั้งและเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแกก็บอกว่าเอาละเรากลับกันเถอะมันออกไปไหนไม่ได้แล้วล่ะพรุ่งนี้เราค่อยมาจัดการมันใหม่จัดการอะไรลุงบ่าวลุงถามอย่างแปลกใจอ้าวก็เผาน่ะสิจะให้มันรู้ไปว่าผีน่ะมันจะเหนือกว่าพระเพลิงแกพูดอย่างเงียบเกรียมวันรุ่งในตอนรุ่งเช้าราวๆ9 โมงก็ไปขาขีมที่สายสิญจน์ยังร้อนอยู่ก็ถูกเผาจนเรียบวุฒกลุ่มควันลอยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและพวกเราทั้งหมดก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังให้ได้ยินกันทุกคนการบุกเบิกป่าใหม่ของเรายังได้เผชิญกับสิ่งลี้ลับอีกหลายอย่างทั้งหมู่เจ้าที่ผีป่าผีต้นตะเคียนและก็เจ้าห้วยเจ้าโหดแต่พวกเราก็เอาตัวรอดกันมาได้ทุกครั้งไม่มีใครต้องล้มหายตายจากเพราะว่าพวกเรานั้นป้องกันตัวกันอย่างดีด้วยยานมหาอุดและคาถาป้องกันภัยที่ลุงทองสอนให้เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆจากเดือนเป็นปีและหลายปีจนชุมชนสาบเสือของเราได้เจริญขึ้นเรื่อยๆที่ดินนั้นไม่สามารถที่จะยืนชี้นิ้วจับจองได้เหมือนเมื่อสมัยก่อนอีกแล้วต้องซื้อเอาจากเจ้าของเดิมที่แบ่งขายมีตลาดใหม่ๆเกิดขึ้นมีร้านกาแฟและตลาดสดและยิ่งข่าวที่บาวีเจอลูกพลัดหรือว่าก้อนแรกที่โผล่ขึ้นมาในสวนยางอ่อนของเขาตอนที่ฝนตกหนักน้ำฝนนั้นได้แทรกเอาก้อนแรกขึ้นมาและมันก็เป็นแร่อุ่นแฝงผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแสวงโชคคราวนี้ไม่ใช่การจับจองซื้อที่ซื้อทางแต่ว่าเป็นการขุดแร่บนเขาและขุดกันในป่ายางของคนอื่นแล้วก็บนลูกกวนลูกเขาขุดกันไปทั่วตรงที่เราบุกเบิกจนสาบเสือกลายเป็นเมืองย่อมๆไปในพริบตาแต่ที่ไหนที่มีความรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วมันก็ดับลงอย่างรวดเร็วเช่นกันเมื่อแร่หมดทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้งเวลาที่ผ่านไปปีแล้วปีเล่าเด็กเล็กๆเมื่อก่อนที่ได้เดินตามพวกเราเข้ามาบุกเบิก
ตอนนี้เด็กเหล่านั้นได้มีหลานให้ผมได้อุ้มแล้วและเด็กผู้หญิงคนที่ผมกำลังนั่งเล่าเรื่องให้ฟังก็คือหลานแท้ๆของผมที่เป็นผลผลิตจากการบุกเบิกป่าบ้านสาบเสือนั่นเองตอนนี้ผมเป็นคนแก่ที่นั่งนอนอยู่กับบ้านไปแล้วลุงทองยังไม่ตายปีนี้แกอายุ95ปีส่วนบ่าวรงนั้น80ปีปานกับบ่าววีก็ยังอยู่แก่มากแล้วพอๆกันกับผมถ้ามีเวลาว่างพวกเราก็มักจะมานั่งคุยกันเสมอคุยกันถึงเรื่องเก่าๆเมื่อครั้งนั่งรถจากหัวไสและไปหยุดรอรถอยู่ที่หัวถนนและให้เขาฟันค่ารถและจากนั้นพวกเราก็เดินเข้ามายังบ้านสาบเสือแห่งนี้นี่เองจบบริบูรณ์